สวัสดีครับทำกินเองกับคริสนะครับวันนี้ผัดบวบนะครับเป็นบวบเหลี่ยมไม่ได้ทานนานแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผัดยังไงให้บวบนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยแล้วก็ไม่เละนะครับเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดส่วนผสมอยู่ใต้คลิปครับก่อนไปดูคริสผัดบวบฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับถ้ากดเสร็จแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็ลงมือผัดบวบกันเลยดีกว่าครับเราจะมาเตรียมบวบกันก่อนนะครับเอาไปล้างน้ำให้สะอาดสัก1 รอบนะครับเสร็จแล้วก็มาปอกกันเลยครับคริสใช้มีดปอกเปลือกธรรมดานี่แหละไถไปเลยครับจนหมดเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ตัดส่วนปลายของบวบออกนะครับเราใช้มีดธรรมดาเนี่ยแหละครับเก็บรายละเอียดนิดหน่อยให้ปอกเอาเปลือกส่วนที่แก่ๆออกนะครับส่วนที่เขียวๆเหลือไว้ได้นะครับถ้าเขาไม่แข็งพอเราเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาเริ่มหั่นบวบกันครับหั่นเฉียงนะครับแล้วก็หมุนบวบไปเรื่อยๆนะครับจนหมดเลยเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะมาแกะกุ้งกันครับส่วนเปลือกที่แกะออกนะครับก็เก็บไว้ทำน้ำซุปได้นะครับแกะเปลือกแกะหัวตามปกติเลยครับส่วนสำคัญที่เราต้องเอาออกคือหางแหลมๆตรงกลางนะครับเขาจะได้ไม่ทิ่มปากเวลาที่เราทานเนาะวันนี้คริสเหลือหัวไว้นิดนึงนะครับให้เขาพอมีมันติดๆเป็นสีสวยๆในผัดของเรานะครับด้านบนหัวเนี่ยเขาจะมีถุงสิ่งสกปรกอยู่ก็ให้ดึงออกด้วยนะครับกุ้งของเราก็พร้อมแล้วนะครับเอาพักไว้ก่อนเนาะมาเตรียมกระเทียมมันครับคริสใช้ทั้งกระเทียมไทยและกระเทียมจีนผสมกันนะครับจะได้เนื้อกระเทียมมากๆแล้วก็กลิ่นไม่แรงเกินไปนะครับพอโขลกพอให้กระเทียมหยาบๆนะครับใครจะสับก็ได้นะครับเสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับเราจะมาเจียกุ้งกันครับเอาให้สุกสักแค่ประมาณ 80% ก็พอนะครับแล้วก็พักไว้ นี้เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับมาเริ่มผัดกันดีกว่าครับใช้ไฟกลางนะครับผัดบวบของเราจะผัดให้สุกแบบช้าๆครับเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะครับพอได้ที่แล้วเนี่ยแบ่งไว้นิดนึงนะครับเอาไว้โรยหน้าก่อนเสิร์ฟเราจะตอกไข่ลงไป2 ฟองนะครับแยกกระเทียมไว้มุมหนึ่งของกระทะนะครับแล้วก็เติมบวบลงไปครับเราจะรอให้ไข่ของเราเซ็ตตัวดีค่อยคลุกนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยไข่ของเราจะเละไม่เป็นชิ้นสวยงามนะครับเราจะคลุกให้พอเข้ากันพอนะครับเรียบร้อยแล้วเราจะปิดฝาไว้นะครับจนกว่าบวบของเราจะสุกครับวิธีนี้จะช่วยให้บวบของเราเนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้งไม่เละนะครับคริสใช้เวลา5 นาทีครับบวบของเราก็ใช้ได้ครับเราจะไปปรุงรสกันเลยครับมีผงปรุงรสนะครับกับซอสหอยนางรมใช้แค่2 อย่างผัดให้เข้ากันเลยครับซอสหอยนางรมมันติดช้อนนิดนึงเสียดายนะคริสก็จะเอาของในกระทะนี่แหละเช็ดออกจากช้อนนะตอนนี้คริสว่ามันแห้งไปนิดนึงนะครับขอเติมน้ำสักหน่อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเสร็จแล้วขอชิมรสนิดนึงนะครับชิมให้ได้ตามชอบเลยครับพอเราได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วก็เดี๋ยวคริสจะเติมน้ำลงไปสักช้อนหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ผัดคนให้เข้ากันเลยนะครับแล้วเราก็จะเติมกุ้งที่เราจี่ไว้ลงไปเอาแค่พอคลุกให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟได้เลยแค่นี้เนี่ยผัดบวบแบบนุ่มๆหวานๆไม่เละก็ใช้ได้แล้วนะครับก่อนเสิร์ฟอย่าลืมโรยกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้นะครับ
วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับหรือใครอยากจะให้คริสลองทำเมนูไหนนะครับแนะนำกันมาได้นะครับขอให้มีความสุขกับผัดบวบนะครับเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับบ๊ายบายครับ